สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level 5 Channel กับเกม Guardian Tale นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแนะนำตัวละครนะครับอีกหนึ่งตัวละครเช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวละครของศักดิ์สิทธิ์นะครับในตำนานเมริสนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะได้เป็นตัวละครนั้นเขาเป็นอาวุธประจำตัวของตัวบาริกันก่อนนะครับผมและพอเขาได้เป็นตัวละครในเกมมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีความสามารถค่อนข้างโดดเด่นมากอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วตัวละครของเมริสนั้นจะมีความสามารถโดดเด่นยังไงบ้างนะครับเหมาะสำหรับกับการเล่นโหมดไหนอาวุธสวมใส่แนะนำเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความอุดมสมบูรณ์เมริสนะครับผมเป็นตัวละครนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อมูลตัวละครพื้นฐานกันก่อนเลยละกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีตำแหน่งสนับสนุนนะครับผมตำแหน่งสนับสนุนและมีธาตุเป็นธาตุดินนะครับและเป็นเผ่าศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครของเมริสนะฮะและในเรื่องของความสามารถของตัวละครเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นสายสนับสนุนก็จริงแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการสนับสนุนปาร์ตี้เลยแม้แต่นิดเดียวเองก็ตามนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดข้อมูลตัวละครกันหน่อยละกันนะครับค่าสเตตัสพื้นฐานของตัวละครเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 1,628 หน่วยมี HP อยู่ที่ 67,455 หน่วยและพลังป้องกัน 310 หน่วยนะครับต้องบอกว่าค่าสเตตัสโดยรวมเนี่ยก็คืออยู่ในระดับกลางๆนะครับผมไม่มีสเตตัสใดสเตตัสหนึ่งสูงและต่ำจนเกินไปนะครับถือว่ามีความสมดุลอยู่พอสมควรเลยนะครับตัวละครตัวนี้จะมีความต้านทานธาตุไฟลดลง 30% นะครับหากโดนโจมตีด้วยธาตุไฟและถ้าโดนโจมตีด้วยธาตุน้ำจะมีความต้านทานเพิ่มขึ้น 30% นะครับก็คือโดนไฟแรงขึ้นและโดนธาตุน้ำเบาลงนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสกิลบาร์ตี้ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มอัตราคริติคอลให้กับเพื่อนร่วมทีมและรวมถึงตัวเองเนี่ยถึง 40% ด้วยเลยนะครับผมนอกจากนี้เองนะฮะเรามาดูในเรื่องของความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมกันละกันนะครับผมส่วนแรกเลยนะครับการโจมตีปกติ Nature Energy Burster นะครับซึ่ง Nature Energy Burster เนี่ยจะมีรูปแบบการโจมตีอยู่แค่รูปแบบเดียวเท่านั้นนั่นคือการยิงปกตินะครับยิงคลื่นพลังออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูซึ่งเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยในเรื่องของสกิลต่างๆเราจะไปเทสให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับสกิลต่อเนื่องของ Merit นะฮะเทอร่าบลัสนะฮะซึ่งเราจะต้องเปิดคอมโบด้วยสถานะล้มลงก่อนและปล่อยเทอร่าบลัสออกไปนะครับซึ่งเทอร่าบลัสเนี่ยจะเป็นการยิงลำแสงสีเขียวออกไปในเส้นทางที่กำหนดนะครับเป็นเส้นตรงและสร้างความเสียหายให้กับศัตรูจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะพิษนะครับซึ่งสกิลเองเนี่ยก็มีแค่เพียงดาเมจเท่านั้นไม่มีความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นดีบัฟหรือบัฟเองก็ตามนะครับถัดมาส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นความสามารถพิเศษหรือว่าสกิลพาสซีฟที่เรานั้นจะได้รับตอนตัวละครทำการอัปเกรดเป็น5ดาวแล้วนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าคอมมิเนียนนะฮะคอมมิเนียนเนี่ยจะเป็นความสามารถที่หากเรามีฮีโร่ธาตุดินอยู่ในปาร์ตี้นะครับเราเนี่ยจะไม่นับตัวของเมริสนะครับผมความเสียหายของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด 30% แน่นอนว่านะฮะผมเราเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครตัวอื่นๆเลยในปาร์ตี้แต่จะเพิ่มให้กับตัวละครเมริสเท่านั้นนะครับผมตัวละครธาตุดิน1ตัวที่ไม่นับเมริสมาในตี้1คนจะเพิ่ม 30% แต่ถ้าหากว่าอยู่ครบเลยนะครับผมครบตี้อีก3คนจะเพิ่มถึง 120% ทำให้ตัวละครของเมริสนั้นตีแรงเอามากๆเลยทีเดียวนะครับเราเห็นในเรื่องของรายละเอียดโดยรวมแล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นความเป็นซับพอร์ตจากตัวเมริสเลยนะครับจะมีเพียงแค่ดาเมจเพียวๆแบบล้วนๆเลยนะครับแต่นั่นยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเมริสนะฮะเรามาดูนะฮะอาวุธประจำตัวของเมริสกันก่อนละกันนะครับซึ่งเขาจะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวที่มีชื่อว่าโซลาริสนะฮะไอเทมชิ้นนี้จะเป็นกรงเล็บชนิดพิเศษที่จะมีความสามารถในเรื่องของการโจมตีที่โจมตีออกไปเป็นธาตุดินและจะมาพร้อมกับสกิลที่ชื่อว่า Foreign Explosion จะเป็นการรวบรวมพลังของผืนปฐพีอัดเป็นก้อนกลมและยิงออกไปกระแทกในพื้นที่ด้านหน้าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงซึ่งต้องบอกเลยว่าสกิลนี้เนี่ยคูลดาวน์ค่อนข้างเร็วและมีพลังโจมตีสูงถึง 225% กันเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนตัวอื่นๆนะฮะความสามารถในออปชันของอาวุธเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อัตราการโจมตี Critical 14% นะครับพลังป้องกัน 143-157 นะฮะความเสียหายสกิลอีก 30% นะครับผมเลือด 20% พลังป้องกัน12% นะครับและสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของออปชันเสริมจะมีความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธเพิ่มเติมด้วยอีก 15% นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าอาวุธของเมริสเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตราคริติคอลอีก 14% ทำให้รวมกับตัวของแสกพื้นฐานเนี่ยเมริสสามารถโจมตีคริติคอลได้สูงถึง 54% กันเลยทีเดียวนะครับความเสียหายสกิลเพิ่มขึ้นอีก 30% อันนี้คือแรงมากนะครับแถมยังมีในเรื่องของพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นเลือดและพลังป้องกันอีกที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธถือว่าอยู่ในระดับปกติเพราะตัวละครส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 12-16% นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าในเรื่องของไอเทมประจำตัวของเมริสเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้โซลาริสเนี่ยคู่กับตัวละครของเมริสจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะสำหรับการใส่ตัวละครตัวนี้เท่านั้นนะครับทุกๆการโจมตีนะครับผมคริติคอลให้กับตัวละครที่โดนโจมตีนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 5% ด้วยกันและจะสามารถอยู่ได้ทั้งหมด5 วินาทีนะครับและนอกจากนี้เองนะครับตัวละครที่โดนโจมตีเนี่ยจะโดนลดความต้านทานธาตุดินของเป้าหมายลดลง 5% สามารถซ้อนทับได้4ครั้งจะลดได้สูงสุด 20% นะครับเราก็ยังไม่เห็นความเป็นซัพพอร์ตจากเมริสไม่ว่าจะเป็นตัวของสแต็กพื้นฐานความสามารถของตัวละครรวมถึงอาวุธประจำตัวนะครับจะมีเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เรารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นความสามารถในการสนับสนุนแต่ไม่ใช่นะครับนั่นก็คือความลดการต้านทานธาตุดินนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวละครสายดาเมจดิลเลอร์ทั่วไปมีหลายตัวเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่นับเป็นค่าสถานะในการซัพพอร์ตละกันนะครับผมสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเราใส่อาวุธชิ้นนี้ให้กับเมริสเนี่ยจะทำให้ตัวของ Forest Explosion เนี่ยมีเลเวลเพิ่มถึงเป็นเลเวล 5 นะครับและจะทำให้หากเราข้ามขีดจำกัดครบ 5/5 แล้วพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยกันนะครับเมื่อเราได้เห็นตัวละครของเมริสแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสามารถของตัวละครและรวมถึงความสามารถของไอเทมประจำตัวของเมริสนะฮะถัดมานะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีของสวมใส่ที่แนะนำในการเล่นของตัวละครเมริสบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันทีละชิ้นเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับแน่นอนว่าอาวุธเนี่ยก็ต้องใส่เป็นอาวุธประจำตัวอย่างตัวของโซลาริสอยู่แล้วเพราะว่าจะทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากการที่ลดต้านทานธาตุดินและสกิลพิเศษอย่างตัวของไอเทมชิ้นนี้อย่าง Forest Explosion เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีสกิลน่ากลัวมากๆเลยนะครับอันหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับและถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนออปชันของไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับแนะนำว่าออปชันที่เราควรจะรีหาหลักๆสำหรับการเล่นตัวละครตัวนี้ควรจะหาความเร็วในการชาร์จสกิลให้เขาด้วยขั้นต่ำ 14% นะครับแต่ถ้าได้ 15% เนี่ยก็จะดีมากๆและข้อ2นะครับผมก็คือความเสียหายสกิลที่เราจะต้องหาให้เขานะครับถ้าหากว่าเต็มแม็ก 30% ได้ก็คือจะดีมากๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพลังโจมตีธาตุดินนะครับผมถ้าหากว่าทำได้เต็มก็จะดีมากๆเช่นกันนะครับส่วนในออปชันของพลังป้องกัน HP และ Defense จะล็อกที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการทำดาเมจที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่2ที่เราจะแนะนำนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับเนี่ยสำหรับตัวละครเมริสนั้นจะแบ่งได้เป็น2ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกนะครับผมเป็นตัวละครที่เราเนี่ยเอาเป็นตัวเดินนำหรือว่าเป็นตัวหลักนะครับผมในการนำเล่นเพราะว่าการนำเล่นเป็นตัวหลักและเป็นตัวตามเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันเพราะตัวละครที่เราเล่นหลักเราสามารถใช้สกิลอาวุธได้แต่ตัวละครที่เดินตามนั้นจะใช้สกิลอาวุธไม่ได้นะครับไอเทมชิ้นแรกเลยที่แนะนำนั่นก็คือตัวของสร้อยมิโนทอร์นะครับสร้อยมิโนทอร์เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มความเสียหายในการโจมตีได้ค่อนข้างสูงหรือการเพิ่ม DPS ให้กับตัวละครนั่นเองเพราะมีออปชันสำคัญสำหรับการเป็นตัวนำหลักค่อนข้างสูงมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราคริติคอลที่เพิ่มขึ้น 5% นะครับความเสียหายสกิลที่มาจากสร้อยอีก 15% นะครับผมเหมาะสำหรับการใช้สกิลอาวุธมากๆความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธอีก 10% อันนี้เนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่เราเนี่ยจะนำมาเป็นตัวนำหลักเพราะว่าความเร็วในการชาร์จเนี่ยจะมีในไอเทมชิ้นนี้ด้วยและต่อมานะครับในเรื่องของออปชันรองนะครับผมจะเป็นในเรื่องของการโจมตีความเสียหายท่านั้นๆเราก็หาให้เข้ากับท่าที่เราเล่นนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของท่าดินนะครับผมเพราะว่าเราใส่เป็นอาวุธท่าดินนั่นเองนะครับส่วนถ้าหากว่าเราจะใส่สร้อยมิโนทอร์แล้วต้องการรีออปชันนะครับผมหลักๆเนี่ยออปชันเสริมให้หาตัวของธาตุดินอย่างน้อย 17-18% เราค่อยทำการล็อกนะครับและในส่วนของความเสียหายสกิลและการชาร์จสกิลอาวุธเนี่ยจะเป็นออปชันหลักๆที่สำคัญในการล็อกหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2อันนี้เนี่ย
3อันนี้เนี่ยจะเป็น3อันหลักๆที่เราจะล็อกก่อนนะครับส่วนในเรื่องของ HP Defense เนี่ยไม่จำเป็นต้องล็อกก็ได้นะครับเพราะว่าหลักๆสร้อยนี้เนี่ยจะไม่ค่อยใช้ในบทบาทในการ PVP สักเท่าไหร่นะครับผมหรือถ้าหากว่าใครไม่มีอาจจะใช้ก็ได้เช่นกันนะครับผมต่อมานะครับไอเทมชิ้นที่ 2หากเราเนี่ยนำไปเล่นในคอนเทนต์ที่ต่อสู้กับคนหรืออารีนานะครับไอเทมที่จะแนะนำเนี่ยจะมีตัวของสร้อยคอผืนพระสุธาอันนี้1อันนะครับเพราะว่าสร้อยคอผืนพระสุธาเนี่ยจะมีออปชันที่จำเป็นในการเล่นตั้งแต่ในเรื่องของการชาร์จสกิลอาวุธที่สูงถึง 10% ด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเล่นเป็นตัวนำหลักอยู่แล้วในการเล่นอารีนานะครับผมเราสามารถใช้สกิลได้ตลอดเวลาและสำคัญเลยนะครับการทำให้การโดนลดพลังป้องกันได้ผลซึ่งเป็นออปชันที่สำคัญมากในเกมนี้เพราะในปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่มีความสามารถในการลดพลังป้องกันแม้ว่าจะเป็นลดพลังป้องกันโดยตรงลดพลังป้องกันระยะใกล้ลดพลังป้องกันระยะไกลหรือลดป้องกันธาตุเนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่มีการโดนลดพลังป้องกันและทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่บอบบางจนเกินไปนั่นเองเพราะเดิมทีตัวละครตัวนี้ไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นนะครับและออปชันอื่นๆจะมีในเรื่องของการเพิ่มเลือดนะครับและการเพิ่มพลังโจมตีรวมถึงการฟื้นฟูเลือดซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยไม่ได้คิวแต่ว่าออปชันที่5เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของพลังชีวิตให้กับเราด้วย 6% ก็ทำให้เราเนี่ยมีเลือดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับตัวละครนำหลักแต่ถ้าหากว่าใครไม่มีตัวของสร้อยมิโนทอร์หรือไม่มีตัวของสร้อยผืนพระสุธานะครับก็สามารถใช้เป็นสร้อยธาตุได้นะครับสร้อยธาตุเนี่ยจะเป็นสร้อยธาตุดันเจียนกระจกอันนี้ผมจะยกตัวอย่างละกันเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้หาไว้นะครับแต่ว่าจะเป็นดันเจียนที่ดรอปจากกระจกเดี๋ยวออกไปข้างนอกละกันนะครับจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับเราสามารถฟาร์มไอเทมชิ้นนี้ได้จากดันเจียนรอยแยกกระจกตรงนี้และเลือกเป็นตัวของรอยแยกธาตุดินนะครับซึ่งจะมีไอเทมดรอปที่มีชื่อว่าตัวของสร้อยคอกระจกแห่งความมั่งคั่งอยู่ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มดาเมจธาตุดินให้กับเราสูงถึง 15% ด้วยกันนะครับและมีพวกออปชันรองที่เราจะสามารถสุ่มได้1ใน4ออปชันพวกนี้สำคัญเลยที่เราจะต้องหาก็คือความเสียหายสกิลและความเร็วในการชาร์จสกิล2ออปชันหลักอันนี้เป็นต้นนะครับผมและความสามารถอีก2ออปชันเนี่ยก็จะเลือกแล้วแต่เลยว่าจะเอาอะไรนะครับแต่ถ้าหากเอาเป็น HP แล้วก็ Defense เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครถึกขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับสร้อยตัวนี้เนาะหากเราเนี่ยจะนำสร้อยตัวนี้ในการเล่นแต่ถ้าหากว่าฟาร์มตรงนี้ไม่ตกนะครับก็สามารถเอาเศษกระจกที่อยู่ตรงนี้เนี่ยไปซื้อได้นะครับในร้านค้า Amazon ในหมวดคู่ของชิ้นส่วนกระจกตรงนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้เลยนะครับก็สามารถเอา 3,000 เศษตรงนี้เนี่ยมาแลกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับส่วนในตัวของสร้อยมิโนทอร์นะครับเราสามารถเอาตัวของตรงนี้มาแลกได้นะครับในเรื่องของเหรียญต่อสู้นะครับผมสร้อยมิโนทอร์600เหรียญต่อสู้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับสำหรับตัวละครที่เป็นตัวนำหลักนะครับต่อมาเครื่องประดับสำหรับตัวเดินตามนะครับสำหรับตัวเดินตามเนี่ยจะมีแนะนำอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับการเล่นคอนเทนต์ในเรื่องของการลุยด่านหรือตีบอสนะฮะชิ้นสำคัญเลยนะครับอันแรกเลยหาง่ายมากและทำง่ายมากไอเทมชาร์ปชูเตอร์นะครับซึ่งชาร์ปชูเตอร์เนี่ยมีความสามารถยังไงเพิ่มพลังโจมตีที่สูงมากนะครับผมและมีในเรื่องของการเพิ่มอัตราคริติคอลให้กับเราด้วยเมื่อข้ามขีดจำกัด 5/5 แล้วและยังมีออฟในเรื่องของการเพิ่มความเสียหายสกิลให้กับเราด้วยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครเราเนี่ยเป็นตัวเดินตามแต่เราเนี่ยยังใช้สกิลเชนต่อเนื่องและความสามารถในการเพิ่มความเสียหายสกิลยังมีผลกับการเพิ่มพลังโจมตีปกติด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกนะครับหาง่ายนะครับผมและเอามาเลื่อนขั้นเป็น 5/5 ได้ง่ายขึ้นในการเพิ่มในเรื่องของอัตราคริติคอลสูงถึง 10% นะครับข้างบน5ที่เป็นออฟหลักและข้างล่างที่เป็นออฟ 5/5 ก็อีก 5% นะครับต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นชิ้นที่หายากเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนเนาะเรียงตามความหายากนะฮะเลื่อนขึ้นมานิดหน่อยนะฮะไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับผม Sniper Goggleความสามารถคล้ายๆกับตัวของชาร์ปชูเตอร์เลยนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของการเพิ่มอัตราคริติคอล 5% และข้ามขีดจำกัด 5/5 ก็จะเพิ่มอีก 5% ด้วยกันมีความเสียหายสกิลที่สูงกว่านะครับอันนี้รีมาได้ 17% และมีพลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันแต่สไนเปอร์ก็อกเกอร์นั้นยังมีความสามารถอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นหากเรากำจัดศัตรูได้เราจะได้บัฟในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเนี่ย 1% เป็นเวลา4วินาทีด้วยกันนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยออปชันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของออปชันรองอื่นๆแน่นอนว่าเป็นของสีดาวเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่ามันก็จะดีกว่าตัวของชาร์ปชูเตอร์แน่นอนนะฮะแต่ว่ามันก็จะหายากกว่าด้วยเช่นกันในการนำมาทำข้ามขีดจำกัด 5/5 นั่นเองนะครับ
หลักๆก็จะเป็น 2 อันนี้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นเป็นตัว PVP นะครับผมก็จะใส่เป็นตัวของเข็มกลัดแพนด้าคลั่งก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำไอเทมชิ้นนี้สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันใช้งานไม่ค่อยคุ้มและเราต้องใช้ตัวของสร้อยมิโนทอร์เป็นจำนวนมากในการทำไอเทมสัก1สายหรือว่า1ธาตุให้ครบนะครับหลักๆเลยต้องหาให้ครบ6ธาตุและจะต้องมานำข้ามขีดจำกัด5/5อีกทุกวันนี้เนี่ยผมยังทำได้ไม่ครบทุกธาตุเลยนะครับไม่ค่อยแนะนำแพนด้าคลั่งแล้วนะครับและเราเนี่ยใช้ตัวของไอเทมชิ้นอื่นในการเล่นอารีนาได้ดีกว่าด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามีแต่ถ้าหากไม่มีก็ใส่ปกติทั่วไปจีบผะด้านล่างได้นะครับอย่างตัวของแหวนอัสดงอันนี้นั่นเองนะครับผมเผื่อบางคนบอกว่าสร้อยปันสุดท้ายมันหายากนะพี่นะครับอันนี้ตอบโจทย์เช่นกันนะครับส่วนถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของการ์ดสำหรับการสวมใส่ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีการ์ดแนะนำอยู่ทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นการ์ดที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีและในเกมนี้เนี่ยจะมีการ์ดเพิ่มพลังโจมตีอยู่2แบบนั่นก็คือแบบแรกเพิ่ม 5% และแบบที่2เพิ่ม 7% ด้วยกันและการ์ดที่เพิ่ม 7% ด้วยกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ใบภายในเกมนั่นก็คือการ์ดสปาร์ตาเคนปีกับการ์ดตัวของผู้กล้าในอดีตที่เป็นผู้ช่วยของราชินีปีศาจนะครับ2ใบนี้นะครับผมแต่ถ้าหากว่า2ใบนี้เนี่ยเราใส่ให้ตัวละครตัวอื่นแล้วนะครับเรายังมีการ์ดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นการ์ดในการเพิ่มพลังโจมตีธาตุอย่างตัวของการ์ดหัวหน้าผู้ฝึกสอนจอมปีศาจเกรกนั่นเองนะครับมีพลังโจมตีธาตุดินเพิ่มขึ้น 7% แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตี 7% หรือเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน 7% ทำให้พลังโจมตีของเมรินเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีได้เท่ากันนะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็นการ์ดที่เราเนี่ยจะใช้งานเมื่อตัวละครตัวนี้เป็นตัวนำหลักในการเล่นนะครับผมก็จะเป็นตัวของการ์ดเพิ่มความเสียหายสกิล 10% นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปว่าการ์ดที่เพิ่มความเสียหายสกิลเนี่ยจะทำให้ตัวของสกิลอาวุธมีความรุนแรงมากขึ้นและสกิลเชนอาวุธเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นเช่นกันแต่ในการโจมตีปกติอาจจะเบากว่าการ์ดพลังโจมตีนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวของความเสียหายสกิลก็ได้2อันด้วยกันเพราะว่าตัวละครตัวนี้หลักๆเนี่ยหากเรานำไปเล่นในคอนเทนต์ตีบอสก็จะต้องใช้ทั้งการโจมตีปกติแล้วก็สกิลด้วยแต่ถ้าไม่ได้เป็นตัวนำหลักก็แนะนำว่าไปใส่เป็นการโจมตีและการธาตุดีกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่เรานำมาเล่นเป็นตัวนำหลักหรือการเล่นอารีนาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมาใส่ในเรื่องของความเสียหายสกิลจะดีกว่าเพราะว่าเราต้องใช้สกิลอยู่แล้วตามปกตินะครับอันนี้ในเรื่องของการ์ดนะฮะส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของสะสมด้วยกันซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะนำไปเล่นหลักๆในคอนเทนต์ในเรื่องของการตีบอสและอารีนาของสะสมที่แนะนำเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับในกรณีตีบอสก่อนเลยนะครับหรือว่าอารีนาด้วยเช่นกันนะครับไอเทมที่เหมาะมากๆเลยสำหรับการเล่นเมริตนั่นก็คือตัวของรูปปั้นจำลองแห่งการเสียสละนะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวเบิร์สดาเมจจากสกิลอาวุธที่ค่อนข้างแรงมากนะครับยิงไปทีเดียวอาจจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยตายได้เลยนะครับการที่ใช้ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีให้เรา 12% และมีความสามารถตรงที่ว่าหากเราโจมตีตัวละครหรือมอนสเตอร์ที่มีเลือดมากกว่า 40% ขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20% ซึ่งมันจะตอบโจทย์กับการเบิร์สดาเมจสกิลของเราเนี่ยเป็นอย่างมากไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมจะแนะนำในการเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นหลายๆคอนเทนต์เลยนะครับผมต่อมาชิ้นที่2นะครับหากเราเนี่ยนำไปเล่นในคอนเทนต์ตีบอสและบอสตัวนั้นเนี่ยเลือดต่ำกว่า 60% แล้วก็จะใช้เป็นแบบจำลองยานอินเวเดอร์นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติคล้ายกันกับตัวของรูปปั้นแห่งการเสียสละเลยแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเลือดมากกว่า 40% เป็นเลือดต่ำกว่า 60% นะครับหากเป็นไอเทม5 ดาวแล้วเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 12% เหมือนกันและมีความเสียหายที่เพิ่มขึ้น 20% เช่นกันนะครับต่อมานะครับผมถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะนำไปเล่นในอารีนาและไม่อยากจะให้มันบอบบางเกินไปจะใส่เป็นโทฟี่แพนด้าคลั่งก็ได้ซึ่งไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องพาไปดูในสมุดละกันเพราะว่าใน ID ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำไว้เลยนะครับเลื่อนมาที่สมุดความรู้ก่อนละกันนะครับผมเลื่อนมาที่ของสะสมเลยนะครับโทฟี่แพนด้าคลั่งอันนี้นะครับผมไอเทมที่มีเลเวล 30 เนี่ยจะมีในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตี 8% ป้องกัน 8% HP 8% ซึ่งมันทำให้ตัวละครมีความบาลานซ์มากขึ้นทั้งความถึกและก็ความแรงนะครับแต่จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหากเลือดเราเนี่ยลดลงต่ำกว่า 35%เขาจะมีการสร้างเกราะให้กับเราเป็นจำนวน 40% เป็นเวลา 3 วินาทีและสามารถป้องกันในการโดนเบิร์สครั้งเดียวแล้วก็ตายได้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำงานเพียงแค่1ครั้งและจะรีเซ็ตเมื่อตัวละครนั้นตายไปนั่นเองนะครับผมเป็นไอเทมที่ดีเลยในกรณีที่เราจะนำไปเล่นอารีนาแล้วเจออีกฝ่ายเนี่ยเบิร์สสกิลใส่ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของรีลิกนะครับผมซึ่งรีลิกภายในเกมนี้เนี่ยหลักๆก็รู้กันอยู่แล้วว่า
หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยจะแนะนำเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับรีดิกอันแรกที่แนะนำนั่นก็คือตัวของคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์หากเรานำไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆในการเพิ่มดาเมจเพิ่มขึ้นเนี่ยสมุดเล่มนี้จะเพิ่มสเตตบัฟให้กับตัวละครทั้งหมดในปาร์ตี้เพิ่มขึ้น 7% ด้วยกันนะครับเฉพาะคอนเทนต์ที่นำตัวละครไปลงเนี่ยทั้งหมด4ตัวขึ้นไปนะครับผมหรือว่าใส่ครบตี้4ตัวนั่นเองแต่ในอารีนาที่ใส่3ตัวเนี่ยจะไม่มีผลนะครับผมหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีให้กับเมริทเป็นอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของสเตตบัฟแต่ถ้าหากว่าเป็นไอเทมชิ้นอื่นนะครับผมในการเล่นอารีนาบางคนก็อาจจะใส่ด้วยเช่นกันอย่างเช่นตัวของเส้นทางแห่งความจริงหรือเชิงเทียนอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันในกรณีที่เรารู้สึกว่าตัวละครบอบบางเกินไปอยากให้มันถึงมากขึ้นนะครับก็ใส่เป็นอันนี้แทนและอีกอันนึงนะครับอันนี้เนี่ยหากว่าไม่มีก็ใช้ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นอัตราการเพิ่มคริติคอลให้กับทีมเรานะครับซึ่งเมริทเนี่ยมันจะมีบัฟปาร์ตี้ในการเพิ่มคริติคอลอยู่แล้วซึ่งการเติมคริติคอลตรงนี้ไปอีกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้ตีติดง่ายขึ้นซึ่งเราไปใส่ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยจะดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของออปชันด้านบนนะครับผมที่เราจะแนะนำให้หาก็จะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือการเพิ่มพลังโจมตีหรือ ATK และความเสียหายสกิลนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยจะเน้นในการใช้สกิลอาวุธมากกว่าที่จะใช้การโจมตีปกตินั่นเองยกเว้นการตีบอสนะครับก็จะส่งผลด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าหากว่านำไปเล่นในอารีนานะครับก็หาพวกออฟดิเฟนส์กับความเสียหายสกิลเป็นหลักจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้การโจมตีปกติเลยถ้าเล่นในอารีนานะครับก็ใช้สกิลอย่างเดียววิ่งยิงกับสกิลอาวุธนั่นเองนะครับหลักๆที่จะแนะนำก็จะประมาณนี้ส่วนออปชันสีฟ้าก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมเล่นตีบอสก็สร้างความเสียหายแก่บอสเล่นตีมอนก็สร้างความเสียหายแก่มอนนะครับเล่นตีคนก็ความเสียหาย PVP เพิ่มขึ้นนั่นเองถัดมานะครับหลังจากที่รู้รายละเอียดตัวละครและแนะนำของสวมใส่ไปแล้วเรามาดูในเรื่องของรูปแบบการโจมตีของเมริทกันบ้างละกันนะครับเริ่มกันที่การโจมตีปกติของเมริทก่อนละกันนะฮะการโจมตีของเมริทเนี่ยนะครับการโจมตีปกติจะเป็นการยิงกระสุนนะครับผมสีเขียวออกไปนะครับหรือว่ายิงเอทิเจออกไปสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับใน3ฮิตแรกจะยิงเป็นสีเขียวนะครับผมออกไปสร้างความเสียหายและฮิตที่3เนี่ยจะเป็นการยิงระเบิดคล้ายๆดอกไม้สีชมพูออกไปสร้างความเสียหายนะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องและทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยเราสามารถใช้ลูกศรในการเดินได้นะครับตัวละครเนี่ยก็จะสไลด์ไปในการโจมตีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับส่วนครั้งที่4เนี่ยก็จะเดินธรรมดานะครับประมาณนี้นะฮะและจะสังเกตเห็นได้แล้วว่าตัวละครที่โดนเมดิโจมตีเนี่ยจะมีการโดนลดการต้านทานธาตุดินลงนะครับซึ่งเป็นดีบัฟสีฟ้าดังนี้นั่นเองนะครับการโจมตีของเมริทสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้นะครับซึ่งเป็นสกิลที่การโจมตีที่ค่อนข้างดีมากต่อให้เราเจอสนามในการเล่นอารีนาเนี่ยมีสิ่งกีดขวางเยอะๆก็ไม่หวั่นนะครับผมก็ตีได้นะครับหรือว่าการลุยด่านเองก็ตีได้เช่นกันนะครับแต่ว่าตัวของเมริทเนี่ยไม่สามารถตีจากด้านล่างขึ้นด้านบนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนการโจมตีจากด้านบนลงด้านล่างได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตีธรรมดาจากด้านบนลงด้านล่างได้หรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ตีไม่ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ตีไม่ได้เนาะถัดมานะครับก็จะเป็นสกิลอาวุธของเมริทแล้วนะครับสกิลอาวุธของเมริทเนี่ยเดิมทีเนี่ยจะมีคูลดาวน์อยู่ที่8วินาทีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราทำคูลดาวน์ได้สูงสุดอยู่ที่ 100% เนี่ยจะทำให้สกิลคูลดาวน์ของอาวุธของเมริทเนี่ยจะลดเหลืออยู่ที่4วินาทีนะครับซึ่งจะเป็นอะไรที่ถือว่าคูลดาวน์ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเลยนะครับจะเป็นการรวบรวมขึ้น energy นะครับผมแล้วก็ยิงออกไปด้านหน้านะครับผมไกลไหมไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะฮะสมมุติว่าตัวละครที่เราเล็งทาร์เก็ตเนี่ยอยู่ตรงนั้นเรายิงจากตรงนี้เนี่ยไม่โดนนะฮะเพราะว่าความเสียหายที่จะโดนเนี่ยจะอยู่เพียงแค่บริเวณด้านหน้าของตัวเองเท่านั้นแต่ถ้าถามว่ากว้างไหมนะฮะกว้างมากเลยนะครับผมกว้างมากอยู่พอสมควรแล้วก็มีความรุนแรงมากด้วยเช่นกันนะครับสำหรับสกิลนี้ถ้าเห็นแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายิงออกไปเนี่ยมีจำนวนฮิตขึ้นมาก็คือ 4-5 ฮิตเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลอาวุธของเมริทนะฮะต่อมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นตัวของเชนสกิลของเมริทนะครับซึ่งเชนสกิลของเมริทเนี่ยหากเราทำให้ตัวละครล้มลงนะครับก็จะยิงลำแสงสีเขียวออกไปเป็นเส้นตรงทุกตัวที่อยู่ในเส้นทางตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะโดนดาเมจทั้งหมดแต่ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับผมแต่มันมีความรุนแรงที่ค่อนข้างที่จะสูงมากด้วยนะครับสำหรับตัวของสกิลเชนสกิลอันนี้นะครับผมถัดมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดาเมจของเมริทละกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้หากเรานำมาตีหุ่นนะครับจะมีดาเมจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจากการโจมตีปกติรวมถึงการใช้สกิลอาวุธด้วยนะฮะ
ถือว่าดาเมจเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยนะครับผมเชนสกิลที่2 ล้านกว่าๆนะฮะขนาดยืนอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ยก็คือดาเมจคือปาไป5 ล้านกว่าๆแล้วนะครับคูลดาวน์สกิลตอนนี้เนี่ยยิงอยู่ได้ประมาณเกือบ3 ครั้งนะครับอาจจะทำยังได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับดาเมจอยู่ที่ประมาณนั้นเลยนะครับ6 ล้านกว่าๆเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของทีมแนะนำที่เราจะแนะนำในการเล่นตัวละครของเมลิสกันบ้างละกันนะครับทีมแนะนำสำหรับเมริสเนี่ยแน่นอนว่าเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีพาสซีฟที่จะต้องนำตัวละครตัวอื่นๆที่เป็นธาตุดินลงมาเล่นในปาร์ตี้เพราะฉะนั้นตัวละครส่วนใหญ่ที่จะแนะนำในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆควรจะเป็นตัวละครธาตุดินด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่ตัวละครที่เป็นสายดาเมจยอดฮิตประจำเกมเราเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวของปูคามาเอลตรงนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการซัพพอร์ตทั้งพาสซีฟให้กับเมริสและซัพพอร์ตในเรื่องของสปิลปาร์ตี้ที่เพิ่มความเสียหายระยะไกลให้กับเมริสด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยพอเราจัดทีมเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเทสในเรื่องของดาเมจให้ดูอีกทีแล้วกันว่าหากเมริสเนี่ยไปเล่นคู่กับทีมธาตุดินโดยเมริสเนี่ยโจมตีคนเดียวนะครับจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับต่อมานะครับตัวละครอื่นๆนะครับที่เป็นธาตุดินที่แนะนำอีกเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัวของโรเซตตานะครับตัวละครของโรเซตตาเนี่ยจะมีความสามารถทำให้การโจมตีปกติเนี่ยก็คือมันแรงขึ้นแต่ตามปกติแล้วเนี่ยเมริสเนี่ยมันใช้สกิลซะมากกว่าแต่ในกรณีที่เราแบบตีบอสหรือตีอะไรพวกนี้หากเราไม่มีทีมตีบอสแบบปกติเนี่ยเราสามารถใช้ตัวละครตัวนี้ในการเล่นได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าหากว่าจะให้ดีกว่านะครับผมก็ใส่ตัวละครอย่างอาเมริสกับตัวของทีเนียในการตีบอสจะดีกว่าเพราะว่าตัวละคร4ตัวนี้ตั้งแต่เมริสปูคามาเอลทีเนียแล้วก็ตัวของอาเมริสแต่ว่าผมยังไม่มีใน ID นะครับผม4ตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุดินที่เราเนี่ยนำมาตีบอสในปัจจุบันนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีก็จะใส่เป็นตัวของโรเซตตาไปก็ได้นะครับจะทำให้มันตีแรงขึ้นจากสกิลปาร์ตี้นะครับหรือจะใส่เป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวของบาลีก็ได้แต่บาลีเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ติดเมตาแล้วปั้นมาก็ไม่คุ้มนะครับแต่ว่าบาลีเนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของความเสียหายสกิลให้แรงขึ้นทำให้เมริสเนี่ยยิงสกิลอาวุธได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่านำไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆที่เราต้องการตัวแทงด้วยก็จะใส่เป็นตัวของลุงเครสก็ได้เช่นกันนะครับมันจะทำให้ตัวละครของเมริสเนี่ยตายยากมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวดาเมจในการทำดาเมจในการเล่นครูด่านได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการโจมตีเนี่ยมันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมจะใช้ตัวละครที่นำมาลงในนี้เนี่ยจะเป็น4ตัวละครนี้ละกันนะครับ1ก็คือเมริสนะฮะที่เป็นตัวดาเมจหลักแล้วเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มปาร์ตี้อัตราคริติคอล 50% 2ปูคามาเอลเพิ่มความเสียหายระยะไกล 50% 3ตัวของไอโอวานะครับปกติตัวละครตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าใส่มาเพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน 22% ทำให้การโจมตีพื้นฐานมันแรงขึ้นเราจะถอดอาวุธไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสดาเมจอีกทีนึงนะครับและตัวของสุดท้ายนะครับที่พอจะมีแล้วก็ใส่มาได้นะครับก็จะเป็นตัวของบารีนั่นเองนะครับบารีเนี่ยใส่มาเพื่อเพิ่มความเสียหายสกิลทำให้สกิลของเขาแรงขึ้นนั่นเองนะครับถอดของออกให้หมดเลยนะครับทำไมถึงต้องถอดของออกให้หมดนะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยใส่อาวุธให้กับตัวละครนั้นๆเวลาเราไปเทสตีหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นดาเมจตัวละครตัวอื่นด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นดาเมจของเมริสอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นที่มีความสามารถพวกนี้แต่ว่าเป็นธาตุอื่นนะครับจะได้เห็นความแตกต่างด้วยว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตัดไปที่เทสหุ่นกันเลยละกันมาดูกันเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีดาเมจเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะกดสกิลไปทีเดียวนะครับผมเชนทีเดียวก็คือปาไป6 ล้านแล้วแต่เราจะไม่ใช้เชนสกิลตัวอื่นนะครับเดี๋ยวมันเนี่ยจะมีดาเมจที่แกว่งมากจนเกินไปนะครับเราจะใช้เพียงแค่ตัวละครตัวนี้เท่านั้นนะฮะสกิลไป3ครั้งดาเมจไปอยู่ที่ 16.9 ล้านนะครับตีไปกลมๆว่า17 ล้านละกันอันนี้เป็นเพียงแค่ทีมทดสอบที่เป็นธาตุดินล้วนจะเห็นได้ว่าดาเมจเนี่ยมันขึ้นมาเยอะอย่างมากเลยนะครับหากเราเล่นตัวของเมริสในทีมธาตุดินล้วนนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับจะไปจัดทีมอีกแบบหนึ่งนะครับที่มีสกิลปาร์ตี้ที่เพิ่มความเสียหายระยะไกลหรือพวกสกิลดาเมจให้กับเราได้ดูอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผมแต่ว่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยจะไม่ใช่ตัวละครธาตุดินนะครับ
ทีมต่อมานะครับที่จะลองมาใช้งานกับตัวเมลิสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่เราจะเน้นในการเล่นแบบกดสกิลรัวๆนะครับซึ่งจะมีความสามารถในเรื่องของการลดคูลดาวน์สกิล 30% และดาเมจสกิลเพิ่มขึ้น 30% อย่างตัวของอัศวินในอนาคตและตัวของวีเนสนะครับ2ตัวรวมกันลดคูลดาวน์ 60 และดาเมจสกิล 60% นะครับส่วนตัวของอึนฮาเนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของดาเมจระยะไกล 50% นะครับอันนี้จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าระหว่างดินล้วนกับทีมแบบนี้เนี่ยแบบไหนก็คือจะทำดาเมจได้ดีกว่านะครับเจอกันที่หน้ากิลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสลับปาร์ตี้นี้เลยละกันนะครับต้องบอกว่าคูลดาวน์ของสกิลอาวุธเมลีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 วินาทีนะฮะจะเห็นได้ว่าสกิลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็คูลดาวน์เนี่ยมันชาร์จได้ค่อนข้างเร็วด้วยนะฮะยิงได้ประมาณเกือบ4 ทีเลยนะฮะดาเมจก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เล่นธาตุดินล้วนเนี่ยก่อนดาเมจอยู่ที่ประมาณ15 ล้านก็เกือบ16 ล้านนะครับแต่ก็จะมีความต่างอยู่นิดนึงตรงที่ว่าอีกตีหนึ่งเนี่ยจะมีดาเมจอยู่ที่17 ล้านนั่นเองนะครับผมสำหรับทีมประมาณนี้นะครับในเรื่องของการจัดทีมตัวละครก็จะประมาณนี้ก็จะเห็นความแตกต่างกันแล้วว่าทีมดินล้วนเนี่ยจะแรงกว่าแน่นอนนะครับแต่ทีมที่เพิ่มความเสียหายสกิลเนี่ยก็จะแรงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรามาสรุปกันโดยรวมแล้วกันนะครับหนึ่งเลยนะครับผมตัวละครเมริสเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นตัวดาเมจสำหรับผมมันไม่ใช่ตัวซัพพอร์ตแต่อย่างใดนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเกมคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำเป็นตัวซัพพอร์ตผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ2ตัวละครเมริสเป็นตัวละครดาเมจที่ค่อนข้างแรงมากและดาเมจส่วนใหญ่มาจากการใช้งานสกิลอาวุธและมีความสามารถในการลดพลังป้องกันธาตุดินลงนะครับผมรวมถึงเชนสกิลด้วยที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆและเป็นตัวสำคัญในการเพิ่มความเสียหายคริติคอลหรืออัตราคริติคอลให้กับทีมได้ค่อนข้างดีมากทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวดาเมจที่สนับสนุนทีมธาตุดินได้อย่างดีนะครับต่อมานะครับส่วนที่3เมริสเนี่ยจะเหมาะในการทำสเตตัสแบบไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือเราจะเห็นความแตกต่างได้แล้วว่าการเล่นในทีมดินล้วนเนี่ยดาเมจสูงมากจริงๆแต่ทีมดินล้วนที่เรานำมาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ทีมดินล้วนที่จะเพิ่มศักยภาพให้เมริสได้ดีมากขนาดนั้นเพราะเมริสเนี่ยต้องการค่าสเตตัสสำคัญอย่างเช่นความเสียหายสกิลที่เพิ่มมากขึ้นลดคูลดาวน์ที่เร็วขึ้นและความเสียหายคริติคอลนะครับซึ่งความเสียหายคริติคอลที่เพิ่มให้กับเมริสเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครของเมริสนั้นมันตีติดคริติแรงขึ้นเพราะตัวเองเนี่ยมีการเพิ่มโอกาสการตีติดคริติคอลอยู่แล้วซึ่งมันจะสอดคล้องกันและเดิมที่การเล่นตัวละครตัวนี้เรามักจะใช้อาวุธประจำตัวในการโจมตีสกิลเป็นหลักการโจมตีปกติอาจจะไม่ได้แรงมากเจอในอารีนาเนี่ยไม่เห็นมีใครตีปกตินะครับวิ่งวนกดสกิลอย่างเดียวและกดสกิลทีเดียวก็คือตายแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมเมริสเนี่ยนำไปเล่นกับคอนเทนต์ไหนหลักๆได้บ้างนะครับส่วนตัวในปัจจุบันเนี่ยผมยังมองว่าตัวละครตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่และใช้งานได้2โหมดด้วยกันโหมดแรกเลยนะครับเป็นตัวดาเมจดีลเลอร์และเป็นตัวลดเกราะธาตุดินในการเล่นทีมบอสธาตุดินนะครับผมเป็นดินล้วนที่มีตัวของอาเมริสมีปู่คามาเอลมีเอลทะเลทรายทีเนียและมีตัวละครของเมริสเป็นปาร์ตี้หลักนะครับต่อมานะครับคอนเทนต์ที่2คือคอนเทนต์อารีนาแบบ1 ต่อ 1ที่ให้เราเลือกตัวละครทั้งหมด3ตัวไปลงเล่นซึ่งทีมที่เราจะเล่นในการแนะนำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นดินล้วนก็ได้แต่แนะนำว่าเล่นเป็นทีมที่มีตัวสกิลลดคูลดาวน์และมีสกิลในการเพิ่มความเสียหายสกิลจะค่อนข้างเหมาะสมกับตัวเมริสมากกว่าอย่างเช่นตัวของเวโรนิก้าหรืออัศวินในอนาคตหรือวีเนตไม่เหมาะเพราะวีเนตเนี่ยไม่เก่งในอารีนาเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมในการแนะนำการเล่นและทำลดคูลดาวน์ความเสียหายสกิลและตัวของดาเมจคริติคอลให้เยอะๆจะทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งมากประมาณนี้เลยนะครับถ้าหากคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกมการ์เด้นเทลกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ